Let's see if we're gonna kiss the stone. Kara's in the castle. Kara is the king of the castle. I believe in you, Kara. Bend your head. Bend your head. Look at you, Kara. You're so close. You got it. How was the kiss? Not as good as I thought it was gonna be. They could have done better. Say it again. So considering how many people it's kissed, it could have been a better kisser. Don't show Donna and Kristen this. Go. You gotta just... Blarney house. He really said ew. ในนี้หนาวมากเลย อันนี้เป็นก้อนที่ 4 นะคะ คือเมื่อกี้อร่อยมากก็เลยแบบไปลองรสยูนิคอร์นดูนะคะ เมื่อกี้ลองรสบลูราสเบอร์รี่ How's it? Doesn't really have a taste. Really? Where's my scalp? Oh, it's a bit lemony. Bro, the scalp. You're okay. One eternity later. เราเพิ่งถึงห้องกันนะคะทุกคนตอนนี้เวลา4 ทุ่มครึ่งคือเราออกจากที่นี่มา9 โมงแล้วก็เราไป Blarney Castle กันก็เสร็จแล้วนะคะเรากลับมาที่อพาร์ตเมนต์ตอน5 โมงแล้วเราก็มี class meeting 5 โมงถึง 6 โมงแล้วเราก็ได้ส่งตัวเองนะคะกับกลุ่ม crochet ไปสัมภาษณ์ residence ที่อยู่ที่ Fairhill กันนะคะแล้วก็เพิ่งถึงที่อพาร์ตเมนต์ตอน4 ทุ่มครึ่งซึ่งเราก็จะทำไปกินแล้วก็มีสัมภาษณ์ตอน5 ทุ่มของที่เวลา Irish time นะคะตอนนี้เราอยู่ที่ train station กันนะคะแล้วกำลังจะนั่งรถไฟจาก Cork ไป Cobh เพื่อที่จะไป Spike Island กัน ตอนนี้นะคะเรากำลังจะนั่งเฟอร์รี่ไป Spike Island ตอนนี้เราก็ถึงที่ Island แล้วนะคะ ต
A few moments later. Don't it do it for me. Now watch me whip. Kill it. Now watch me nay nay. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nay nay. Why me do it? Now watch me whip. Kill it. Watch me nay nay. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nay nay. Can you do it? Now why me? Watch me, watch me, ooh, watch me, watch me, ooh, watch me, watch me. Ooh. สวัสดีค่ะทุกคนวันพรุ่งนี้ค่ะเป็น last day class ของวิชานี้ที่อยู่ไอร์แลนด์แล้วนะคะซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วแล้วก็กำลังที่จะทำงานโปรเจกต์นะคะทำ presentation เพราะว่าวันพรุ่งนี้เราต้อง present ให้กับ community แล้วก็ให้กับโรงเรียนของเราแล้วก็โรงเรียนที่เรา partnership ด้วยที่อยู่ที่ไอร์แลนด์นะคะซึ่งหน้าที่ของเราก็คือเป็นคนทำวิดีโอเกี่ยวกับ future opportunities แล้วก็พูดปิดท้าย presentation นะคะซึ่งตอนนี้PowerPoint ความยาวอยู่ที่35 สไลด์นะคะก็หวังว่าจะไม่ยาวไปมากกว่านี้ เพราะทุกคนก็คือแบบ work ทำงานหนักมากเลยวันนี้แบบทำใช้เวลาไปประมาณ8 ชั่วโมงแค่วันนี้วันเดียวนะคะ Here, Carrie, I'll give you. Okay, let's go. อันนี้นะคะเรากำลังจะไป Cobh อีกรอบนะคะเพราะว่าวันนั้นมันferry ของเราดีเลยเราก็เลยไม่ได้ไป explore Cobh กันตอนนี้ฝนก็ตกด้วยเราก็เลยเหมือนนักอวกาศนี่คือวิวจาก Cathedral นะคะซึ่ง Cathedral อยู่ตรงนี้ฝนตกเราก็เลยแบบนั่งในกลางร่มตลอดเวลาIt's upside down. Annie, is that a helicopter right there? What? A helicopter. Maybe. I think I can fly off of this. I don't know. เราอยู่ตรงนี้นะคะนี่คือทางขึ้นมานะคะเช่าฟอนอันนี้นะคะอร่อยมากแล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราอยู่ที่ไอร์แลนด์นะคะก็เลยมาCork Summer Show and the team from some of Cork's most talented local chefs and food producers. And there at the moment, อะไรประมาณนี้ cooking อันนี้ is คือแมป Carol, located in. Please. Somebody scream!
ท่ามกลางวัวกันนะคะถ้าทุกคนอยู่ที่นี่นะคะคือจะรู้ว่าโฟกัสชอบกินไอติมมากที่ไหนกินทุกวันเลยอันนี้ก็เป็นร้านไอศครีมของเจ๊ไอกันแล้วไปแอร์พอร์ตนะคะแล้วก็ได้แท็กซี่คนเดียวที่มารับเราตอนที่เรามาที่นี่ก็ตอนนี้นะคะเราถึงที่ลอนดอนแล้วลอนดอนฮีทโรว์แอร์พอร์ตนะคะแต่ว่า last bus เขา4 ทุ่มครึ่งซึ่งตอนนี้5 ทุ่มครึ่งนะคะมันก็เลยไม่มีบัสที่เราจะสามารถที่จะ take ไป terminal 2 หรือว่า terminal 3 ได้นะคะเราก็เลยมา click for help แล้วก็รอเขาตามกลับมาอยู่นะคะ